ผัดฟักทองอกไก่ใส่ไข่คลื่นชีวิตเพราะปอกเปลือกฟักทองได้ออกมาเป็นคลื่นสุดๆอ๋อขาดเธอข้อมือจะล็อกแบ่งกิน2 มื้อแต่ไข่ขาดตู้เหลือฟองเดียวฉะนั้นตีแบ่งโลดลงฟักทองผัดให้นุ่มตามด้วยอกไก่หั่นชิ้นหยอดไข่ปรุงรสด้วยซีอิ๊วซอสหอยตัดน้ำตาลเล็กน้อยและตบด้วยพริกไทยผัด2 รอบแบ่งใส่2 ช่องสีทูโทนจัดรู้เลยว่าตอนผัดเหมือแหมเพิ่มรสชาติให้เมนูเดิมป้าแกก็